ลูกใหญ่ไหมอันไหนปลานะปลาอันไหนปลานี่ปลาเหรอไหนอะปลาในนี้เหรอนี่คือปลาเหรอเอาช้อนมาแล้วนี่อะไรอ่ะอันนี้อะไรอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้ปูใช่ค่ะปูมาลูกนะชุดใหญ่แมวละแมวร้องไงแมวแล้วหมาบ๊อกเหรอลิงอะครับลิงร้องไงเจี๊ยกเหรอสิงโตโอ้โหแล้วอะไรอีกอะเป็ดเกิบหรอแกะจำได้ไหมแกะร้องไงแกะวันนี้ยิ้มอารมณ์ดีอ่ะแบะใช่ไหมนอนมาเยอะนี่ป้าไปนะป้าอะไรทำไมวันนี้อ้วนพูดนะพูดแล้วป้าเมย์อาทิตย์พูดเลยไม่ได้ยิ้มใส่เลยป้าเมย์มีการแบบหน้าหนึ่งใส่ยิ้มเลยป้าเมย์ระวังต้องกินจุ๊บโอเคนะกินจุ๊บโอเคโอเคกินจุ๊บหน่อยนะกินจุ๊บโอเคไหมอ๋อทุกคนตั้งตักแม่อันไหนปลาอยู่ไหนนะปลาอยู่ไหนนะโอเคไหมเป็นไงลองชอบอันไหนช้อนเผ็ดเหรอเป็นไรอ่ะนี่ไงต้องตามสำลักก็ติดต่อไปแล้วติดต่ออันนี้อะไรนะอันนี้อะไรนะเหนียวเหรอเหนียวเหรอข้าวเหนียวนี่ป้าอะไรอะไรนะป้าอะไรนะป้าไม่เองเหรอต้องเขินด้วยอ่ะยายอะไรนี่ยายอะไรป้าอะไรนะยายอะไรไม่แน่ใจป้าอะไรนะยายอะไรยายจำไม่ได้ยายนี่ตรงนี้ยาย